ำหรับหน้ากากเฟสชิลนะคะที่เรานะคะทำให้กับบุคลากรทางการแพทย์เอาเป็นว่าสิ่งหนึ่งที่สำคัญนะคะก็อยากขอรณรงค์นะคะให้เพื่อนๆเนี่ยช่วยกันนะคะดูแลร่างกายตัวเองก่อนจะออกไปไหนนะคะก็ควรที่จะสวมหน้ากากอนามัยหรือว่าพกเจลแอลกอฮอล์เนี่ยออกไปนอกสถานที่ด้วยแล้วก็หยุดอยู่บ้านนะคะเพื่อชาติแล้วก็เพื่อคนอื่นๆด้วยนะคะสำหรับวันนี้นะคะออยก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ